คุณหมออัญชลีนะครับมาดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์นะครับนี่นะครับคนหน้าตาดีก็มีโรคภัยเหมือนกันนะครับนี่ดื้อนะครับนี่ผู้เห็นซื้อของมหาดิศักดิ์ได้ยังนี่ยิ่งมองได้บุญนี้บ้านนะครับกำลังจะดูของตัวเองนะครับโอ้ยอยากมีซื้อน้ำเพลินถอนนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าฉันแต่ของหวานเยอะนะครับหาบ่เจอสงสัยจะไม่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับนี้บ่เห็นได้กระดาษเปล่าทีมมหาองค์อาจมีน้ำมูอยู่บ่มหาองค์อาจบ่มี